ทำชิ้นหนึ่งถ้าเป็นโล3 ชิ้น 70เลยไหมคะ3 ชิ้น ได้ขอบคุณค่ะตามที่พูดกันกับหัวหน้าใหญ่เขาอีกทีอ่ะ
ถ้าแยกไม่มีกล่องเหรอ อ๋อฝอยทองหนึ่งเป็นขนมสองโทษเลยเปลือกหนอง ไม่ขนม2เผือก2หอย1ข้าวโพด1ไม่ผมเรียกเลยนะเป็นสิ่งใต้จับ มะพร้าวหนึ่งข้าวโพดสองค่ะขอโทษนะคะสองเก็บไว้ได้ถึงเย็นเนาะ ได้ค่ะก็ไม่ได้สองอะไร ถุงนี้ใช้เยอะไหม อะไรคะ ถุงแบบนี้ใช้เยอะไหมคะ ใช้เยอะไหมคะ มีเป็นโรงงาน มีโรงงานสั่งแล้วค่ะค่ะ เอาหมูขีดหนึ่งค่ะ ตาลนี่แหละตาลดูดีเนาะน้ำตาลอ่ะได้คะไปก่อนเลยนะลมๆอร่อยนะลมๆก็พี่ใส่ส้มด้วยนะอ๋อก็ได้เอาลง เพลงจ้ายาวดีค่ะแล้วนะคะต้นที่อ่ะมีโลตกด้วยอ่ะนี่12ซื้อขนมปังมาไม่กินตลาดหนึ่งอัน200เหลือไก่เอาไปลงไปกะหรี่ยังไม่สุกรวมแบบรวม3 อันเนี่ยรวม3,000กระดาษอันนี้อันนึง110 บาทจ้าเท่าไหร่คะ110 บาททานได้หมูหยองที่ขาวชิ้นนึงค่ะไม่รู้จะพูดยังไง
สูงมากเลย ก็เป็นมังไข่ได้นะ นี่คือ ข้าวไข่ แค่2อย่าง